อนกูที่เราอยากมาดูยางชิวสวัสดีครับพบกับผมถาปนาวารีเหมือนเดิมวันนี้เราเปิดคลิปกันแบบค่ำๆหน่อยตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่อำเภอเสมิงนะครับกำลังเดินทางไปเขาเรียกว่าอะไรวะม่อนกูตำบลบ่อแก้วอำเภอเสมิงนะครับนี่เราแม่งเดินทางตอนกลางคืน เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่ม่อนกูดีกว่าก็ถ้าจากตัวเสมิงไปถ้าตาม GPS ก็ประมาณ42 กิโลใช้เวลาก็ชั่วโมงกว่าตอนนี้ก็เกือบ2 ทุ่มแล้วโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็เดินทางกันแบบมืดเดี๋ยวมืดกลางดอยตรงไหนไม่รู้อะแต่รู้เป้าหมายอยู่ว่าไปที่ไหนก็มีพี่อีกคนหนึ่งเขาขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วล่ะเขาว่าจะมีสัญญาณขาดอยู่ช่วงนึงแต่ก็ตามนั้นอ่ะ ไปไม่อย่างเงี้ยมืดก็มืดแล้ววะ เดี๋ยวดูถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ไปดูบรรยากาศกันอีกทีว่าจะยังไงอะไรยังไงสวยขนาดไหนตามที่รุ่นพี่เขาบอกมาว่าต้องไปที่นี่อากาศดีหนาวทั้งคืนไปลุยครับผมตอนนี้เราก็ได้มาถึงปากทางเข้าที่มันหมวดถนนดำแล้วอ่ะมันก็จะแบบ โคตรมืดแล้วทางก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปงั้นเดี๋ยวลองขับไปดูตามทางไปตาม GPS ไปครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วม่อนกู ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยไม่ทิพย์แต่ลมแรงมากเลยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วกัน ตอนนี้มืดตึ๊บเลยหาข้าวกินก่อนครับให้ทักทายกันก่อนทักทายก่อนอันนี้พี่เอเห็นไหมเนี่ยชุดหน้ามาก่อนล่องลึกโคตร โอเคครับผมเจอกันตู้มันเข้าได้พอดีเนาะครับถ้ามีส่วนล็อกมีไปได้เอาสิสู้กับมันจังทีมกับน้ำพริกเกาหลีจากทริปที่แล้วพี่น้อยเป็นคนลาบทริปนี้เป็นเสือร้องไห้ตัวทุกอย่างลองก่อน เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้ร้อนเลย ลมแรงคนล้วงเยอะกูเอาเข้าไปเนี่ยไงม่อนกูที่เราอยากมา
ยางชิวชิวไหมพี่เอเวลานี้เป็นเวลา3:40 นาทีแต่จริงมันแบบหมอกเต็มไปหมดเลยมองไม่เห็นอะไรเลยมาพร้อมลมมาพร้อมฝนเดี๋ยวนี้พี่น้อยกำลังไล่เช็คสมอบกนะครับตอนนี้เอาไม่อยู่แล้วสมอบกมัดหน้ารถเลยมาเลยครับคือถ้ามันไม่มัดกับรถมันไม่อยู่นะพี่ รถจะไหลไหม โอ้ไม่ไหล แต่ยังว่าแหละเห็นแค่ในรูปในคลิปมันไม่เหมือนเห็นด้วยตาจริงอ่ะดูดิ ดูความกระพือของ หลังคาที่เราทำไว้ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งหลังคามาแล้วครับตอนนี้กี่โมงวะพี่เดี๋ยว5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืน สภาพนะครับ ดูสิม่อน โอ้ตาย เขาเรียกว่าม่อนอะไรพี่ม่อนกู ม่อนกู โอ้โห เพราะว่าม่อนลงแรงสองได้ จะอรุณสวัสดิ์ยามเช้า ตอนนี้เวลา9 โมงครึ่งหายอยู่ทั้งคืนเลย แต่แม่งโคตรเจ๋งอ่ะมองไม่รอบเลยดูสังเกตจากต้นไม้ลม ทั้งลมทั้งฝนนะครับผม การท่องเที่ยวหน้าฝนก็เดี๋ยววันนี้ว่าจะเก็บของ แล้วก็ลงไปหาที่มันชิวๆอยู่ เพราะตอนนี้เลยยาโหดกำลังเก็บของกันอยู่แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับทางที่ผมมาเมื่อคืนนะครับ ก็จะแบบประมาณเนี้ยมืดด้วยเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายหรือว่าถ่ายขากลับ ค่อยๆเดินตามร่องไปเรื่อยๆช้าๆใจเย็นๆ
นี้เราก็ได้เดินทางออกจาก